สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องรักเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยต้องกดไลค์ไทยแลนด์ยูฮูฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีแฟนเพลงทั่วโลกครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนในนี้ในห้องส่งเรามีประมาณ100 กว่าคนได้คืออยู่กันเยอะมากๆได้ข่าวว่าห้องนี้เย็นใช่ไหมคะเมื่อก่อนเคยเย็นทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยอ่ะก็ดูพวกเราก่อนคือพวกเราเนี่ยแน่นห้องมากๆเลยตอนนี้แน่นห้องสุดๆเลยนะคะเอาตอนนี้แนะนำตัวดีกว่าค่ะเพราะว่าเราอยู่กับกลุ่มศิลปินนะคะที่บอกเลยว่ามากับโปรเจกต์เจ๋งๆนั่นคือไลท์ไทยโปรเจกต์นั่นเองเย้สุดยอดครับมีใครบ้างแนะนำตัวก่อนเริ่มจากโปรดิวเซอร์ของเราก่อนค่ะจิราพัฒน์ธำรงชัยพิสุทธิ์ครับเดี๋ยวเรามีเสียงสองด้วยครับทำไมที่อู๋ต้องมีเสียงสองด้วยล่ะจริงๆแล้วผมเป็นพระเอกหนังโบราณครับพี่ว่าผมว่าเป็นหนังโบราณพี่ไปเล่นข้างนอกดีกว่าไหมคือจริงๆพี่อู๋อยากไปข้างนอกแต่ว่าพี่ไม่สามารถเดินออกไปได้แล้วต่อไปเลยค่ะศิลปินของเราท่านต่อไปค่ะเจนนิเฟอร์แบงค์ค่ะเจนนิเฟอร์แบงค์สวัสดีค่ะยูทรงผมเก๋ไก่มากเลยนะคะมาเกือบมาไม่ทันก็เลยได้ทรงนี้มาเพราะนั่งมอเตอร์ไซค์มานั่งมอเตอร์ไซค์มาเจนนิเฟอร์แบงค์นะคะอีกท่านหนึ่งค่ะสวัสดีครับผมโยจตุรงค์ครับผมพี่โยเป็นโป่งหินเหล็กไฟใช่ไหมคะครับผมแจ็คแฟนฉันครับผมนี่ถ้าดูผิวเผินนี่นั่งคู่กันเหมือนนิวจิ๋วมากๆเลยบอกให้เก๋ไก่โน่นเลยขาวผ่องทางนู้นครับผมชานนท์พลกองเสงครับเป็นพี่ติ๊กชิโร่ใช่ไหมคะท่านต่อไปโอ้ทรงผมรู้เลยสวัสดีครับดัมมี่ทาวินครับพี่ดัมมี่นะคะเป็นพี่เอชัยยามิชัยเสียงใช่มากเสียงใช่มากนะแอดสวัสดีครับพี่น้องครับโจสุรศักดิ์แข่งขันครับรับหน้าที่เป็นแอดครับพี่เบิร์ดครับผมอาร์ตธงชัยครับผมรับหน้าที่เป็นใครดีเกษมคมสันเป็นก๊อปปี้เป็นพี่เบิร์ดครับผมก็คือแต่ละคนเนี่ยฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์ธรรมดาแต่ว่าเราเป็นก๊อปปี้โชว์ที่ได้รับรางวัลออกรายการมาเยอะแยะมากมายเลยแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรามารวมตัวกันเป็นโปรเจกต์นี้ได้ค่ะเอาแย่งกันตอบใหญ่เลยต้องอันนี้ต้องให้เป็นคุณโจโจ้โดมิแนนต์ไม่ใช่เริ่มเดิมทีนะครับก็ผมก็คุยกับทางพี่อู๋อยู่ถอดหัวกับไส้มาใกล้ๆไหมไม่ใช่กระสือค่ะก็คุยกับพี่อู๋ว่าตอนนี้เนี่ยทีแรกเราจะทำโปรเจกต์เพลงกันเองผมก็เลยบอกว่าตอนนี้ผมรู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆCoffee Showทั้งหลายแหล่เกรด A ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาชวนเขามาทำเพลงดีไหมพอคุยกับพี่อู๋เสร็จแล้วก็มาคุยกับทางพี่ดัมมี่ก็บอกว่าก็เริ่มมีการชักชวนกันพี่อู๋นี่คือคนนี้โปรดิวเซอร์ก็เริ่มมีการชักชวนกันพอชักชวนกันเสร็จพี่ดัมมี่ก็รวบรวมเกณฑ์กำลังพลมาแล้วเราก็มาคุยโปรเจกต์นี้กันก็จากการได้คุยมันก็ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายมาเป็นเพลงกดไลค์ไทยแลนด์ครับแล้วทำไมถึงต้องเป็นกดไลค์ไทยแลนด์ทำไมเราไม่เอาแบบเนื้อหาอื่นนะทำไมถึงเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไทยแลนด์นะคะให้สามีตอบก็เพราะว่ามันประเทศไทยตอนนี้มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบคนเรามันจะต้องรักประเทศมันเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยพูดเรื่องอะไรน่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างพูดเรื่องไทยแลนด์เนี่ยดีที่สุดพอเราอยู่ประเทศไทยแล้วทุกคนก็ผ่านการไปเที่ยวเมืองนอกกันมาเยอะได้รับรู้ว่าเมืองนอกนี่สถานที่ท่องเที่ยวในเวลาสร้างเนี่ยก็คือสร้างให้เที่ยวแต่เมืองไทยเนี่ยธรรมชาติจริงๆแล้วทุกคนก็ทางอาหารไทยอร่อยคือทุกอย่างเราต้องคุยกันเรื่องเมืองไทยตอนที่ประชุมกันนะครับก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศชาติเราไปด้วยให้คนอินกับความเป็นไทยเพราะว่าเราเห็นในเนื้อเพลงจะพูดถึงแบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็พูดถึงเรื่อง Facebook ด้วยใช่เพราะว่าในกระแสของในสื่อโซเชียลตัวนี้คนเขาก็เข้ามากดไลค์กดชอบไม่ชอบใน Facebook นี่เยอะผมก็เลยหยิบกิมมิคตรงนี้มาว่าก็มันเข้ากับทางเมืองไทยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าช่วยกันกดไลค์ไทยแลนด์กดไลค์ประเทศไทยรักประเทศไทยครับค่ะแล้วเรื่องของการรวมตัวกันยากไหมคะเพราะ6 คนเนี่ยไม่ธรรมดานะเอาศิลปิน6 คนมารวมกันเรียกได้ว่ากว่าเราจะนัดอะไรกันแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างจะเรื่องใหญ่พอสมควรใหญ่ขนาดไหนพี่แบงค์ก็กว่าจะหาคิวมาพอดีกันเนี่ยฮะมันยากมันยากมากแล้วบางทีพอได้คิวมารวมกันปุ๊บเนี่ยบางอย่างไม่เอื้อมหน่วยอีกสมมุติจะถ่าย MV เนี่ย
แสงไม่ได้ อันนั้นไม่ได้แต่คิวทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยมันปัญหาเราจะมีตลอดตั้งในการทำงาน แล้วอย่างเราไม่ได้เจอกันแบบนี้มานานแล้ว ค่ะ เพิ่งมาวันนี้เลยที่ได้มาเจอครบกันแบบเนี้ย ก็คือตอนแรกแล้วแต่ว่าตอนถ่าย MV เจอกันครบใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือหลังจากนั้นแตกแยกกันหมดเลย นอกจาก เสร็จแล้วก็มาเจอกันวันนี้ ใช่ครับ โอ้โหปรบมือให้กับขึ้นหมีด้วย ที่ทำให้ศิลปินทั้ง6ท่านของเราได้มารวมตัวกันอีกทีหนึ่ง ครับ แต่พูดถึง MV เนี่ยกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยผ่านมา3 ฤดูนะ 3 ฤดูครับ โอ้ยนี่ทำไมนานจังอ่ะ จริง เริ่มจากฤดูหนาวก่อน เราเริ่มถ่าย MV ครั้งแรกจำปีก่อนได้ไหมคะที่อากาศ ที่หนาวมาก หนาวมาก ใช่ใช่ นั่นแหละค่ะเราอยู่ที่สนาม สนามหลวง ท้องสนามหลวงตอนเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม 4-5 ทุ่มแล้วอากาศเย็นจัด ประมาณ ล 16 ม อง แรง ศาเนอะ ประมาณ 16ประมาณเนี้ยอากาศ แล้วลม เย็น แรงมันหนาวมาก แต่ดูใน MV ซะดูเหมือนไม่มันดูเหมือนชิวๆมาก ใช่ดูเหมือนชิลเพราะว่าชุดที่ใส่ก็ดูเป็นชุดปกติธรรมดาไทยแลนด์นะไม่ได้แบบมีเสื้อกันหนาว โอ้โห ะไรมาก แต่พอ มาย คัดปุ๊บทันทีที่คัดนี่สั่นอ่ะมันหนาวจริงๆอ่ะ ต่อไปเป็นหน้าอะไร โอ้โหจากนั้นมาก็ไม่อยากจะเมาค่ะ เป็น มา อะไร มาเริ่ม พี่ ถ่าย หัวเราะเลย มาเริ่มถ่ายเพิ่มเติมแล้วก็มาเริ่มถ่ายเพิ่มเติม แล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องไปตอนจากหายหนาวแล้วมาร้อ มาน หน้าร้อน ร้อนแล้วร้อนจัดด้วย ร้อนจัดพี่แบงค์เป็นลม เป็นลมค่ะ ก็ พี่ โย แดง น เป็นลมเลยเหรอ เป็นลมคือผู้หญิงสวยๆ ตัวบางๆ บบ อ อก บางๆ ไปอยู่ท่ามกลางแบบแดดจัดๆ นั่นแหละ มาก เห็นหาบ โอ้ย สา ส แหล ง ก สาร นะ คุณแม่ แล้วพี่แบงค์เขาตั้งใจมากเพราะว่าตอนอยู่กับพวกเราไม่ยอมเป็นลม แล้วเขาเป็นลมตอนไหน ที่ลานจอดรถกับผู้ชาย คนขับรถตู้ ตอน มันเป็น ถ่า แผ ย ลแล้วไหลอย่างนั้นอะ ตอนถ่ายทำนี่คืออึดไงฮะ อ่า พอเสร็จแล้วปุ๊บหมดคิวแล้วก็เธอฉันกลับก่อนนะก็กลับแยกตัวกลับออกมา แล้วก็มาเป็นลมที่จอดรถนะคะ อืม ดีที่มีพี่รปภเขา ช่วย ไว้ ครับ โอ้ เขา ขอบ ไผ่ คุณ ปอด หน้าตา วันนั้นเขาไผ่ปอดหรือเขาเอาไม้หน้าสามฟาดฟัน กลัวจะเป็นอย่างหลังนะคะ แล้วฤดูต่อไปครับแล้วฤดูต่อไป ดูต่อไป โอ้โหก็มีโปรยปลายเรียกว่าครบทุก ครบ สัตว์พวกเรานี่เหมือนเทพ3 ฤดูอะ ใช่ เหมือนเทพ3 ฤดู สุดยอดมากๆ คือระหว่างคุยเนี่ยพอเห็นหน้าทุกคนนะยกเว้นพี่โย ครับผ เพ ม ราะว่าทรงผมของพี่แบงค์บาง ใช่ อยู่ ฮะ จำทองไม่สามารถพี่โยโอเคนะคะ ผมโอเคครับโอเค โอ้พี่โย ผมโอเคมากเลย ครับผม ผมดิฉันมันใหญ่แล้วคุณผู้ชม ไม่นะ ไม่ใหญ่เลย พูดถึงท่อนแต่ละท่อนของที่ตัวเองร้องดีกว่า ท่อนแรก เป็นพี่โจเลยเปิด ใช่ครับ คือท่อนนั้นนะคะ เราแสดงอารมณ์ยังไงสิ่งที่เราพูดถึงเป็นยังไง โดยคือโดยผมเป็นเชฟด้วย อืม ก็เลยก็ เชฟปะ ใช่ชุนช เอ อบ ล ไหม ยี่ ค สิบ รับก็เลยมีการท่อนนี้จะพูดถึงเรื่องของอาหารไทย ค่ะ นะครับ ว่าอาหารไทยมีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็คือเข้ากับบุคลิกของตัวเองด้วย พี่น้องรับรองอิ่มท้องเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ไปที่ไหนก็มีอาหารทาน อืม นะฮะแล้วก็ส่วนมาท่อนนี้จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ค่ะ เข้ากับทาง เพราะการยิ้มเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยอยู่แล้ว ใช่ เรายิ้มแล้วก็มีแล้วก็ทงมีอะไรประมาณนี้ ใช่ครับ ก็จะพูดถึงเรื่องวัฒนธรรม วัฒนธรรมแล้วก็รอยยิ้มของคนไทย ค่ะ ครับที่ทั่วโลกเขารู้ เพราะว่าเราเป็น Land of ใช่ Smile เนาะ ใช่ สยามเมืองยิ้ม ของทางพี่ชนนท์ล่ะคะ ของผมจะเป็นท่อนเกี่ยวกับเสียงคูดอกคูณเสียงแคนอะไรประมาณนี้ก็คือด้วยความที่ เป็นคนยุโรป อีสานด้วย เอาเป็นยุโรป สามชัดๆเลยฮะ ที่ยุโรปก็ใช้แค่ในการเป้า แมนแมนแล้วแมน แทนแปลว่าสามารถ ผมชอบสำเนียงนี้มากเลย แคนตัวป๋องมา พี่โยล่ะคะท่อนของพี่โย โอ้ท่อนของผมเนี่ยเริ่มจะมีเขาเรียกว่าอะไร ความสำนึกรักในสถานที่ท่องเที่ยวบ้างละประมาณว่าพ่อก็เป็นคนไทยนะแม่ก็เป็นคนไทยแล้วทำไมไม่เที่ยวเมืองไทยล่ะ อืม นะฮะเนี่ยท่อนของผมเลย แต่ดูใน MV อ่ะพี่โยดูเปรี้ยวเนาะดูเหมือน ครับ เขาแบบเป็นตัวซ่าเป็นตัวฮามากเลย ครับ คือคนอื่นยังดูพอคีปคาแรคเตอร์อ่ะแต่ของพี่โยทั้งที่แบบเป็นขาร็อกอ่ะแต่เขาดูซ่า ครับผม แล้วก็ปวดหั ตัวจริงก็เป็นแบบนั้น ไม่ก็ถูก ครับผม ดูเปรี้ยวเพราะเขาไม่ค่อยอาบน้ำ ครับผมนะเพราะว่า 2-3 วันจะมีทีครับผมนะบ้าไปแล้ว ถ้าแฟนหมีกำลังดูผ่านเว็บแคมอยู่นะคะกำลังดูการถ่ายทอดสดใครอยากซื้อลอตเตอรี่ซื้อได้ที่พี่โย ผมราคานี่พิเศษนิดนึงนะครับนะ2 คู่1,400ครับผม โอ้ย ครับผม แจ้งตำรวจจับเลยต้องฟ้องรัฐบาล แต่ห้ามเกิน 80 ครับผม ห้ามเกิน โอ พี่ เค แบงค์ท่อนพี่แบงค์ละค่ะ ท่อนของแบงค์จะค่อนข้างเป็นแบบสวยงาม อืม ตามแบบหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะ ห ฮะ น้าตาของเรา คือแบบคือท่อนก็จะมาสวยอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องพูดถึงเรื่องของธงชาติไทย ความเป็นขวานทองของแผ่นดินไทย ค่ะ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคนไทยอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ท่อนดนตรีก็จะเปลี่ยนไปท่อนนี้คือสวยอ่ะคือสวยอยู่คนเดียวอ่ะ ก็แบบเป็นผู้หญิงคนเดียว ใช่เป็นไข่ดาวอยู่ตรงกลาง เป็นไข่ดาวที่น่าเจาะมาก ใช่ แล้วก็มีแบบมีห
แมลงวันต่อ อันนี้ไม่ใช่ไข่ดาวแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรคะพูดได้ไหม เปลี่ยนเป็นผีเสื้อ เพิ่งรู้ว่าแมลงวันเขาจะบินคู่กับผีเสื้อ ใช่ ตอนแรกนึกว่าเป็นหมา อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ สำลักเลยค่ะสำลักเลย พี่อาทอนยาค่ะ ท่านผมจะเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมการร้องเพลง อืม นะครับการกับวัฒนธรรมของไทยคือ พี่ดังๆหน่อยนะพี่ไม่ต้องหลอกขนาดนั้นนะพูดดังๆนะ การรำการอะไรใช่ไหมฮะแต่ของเกาหลีก็จะเป็นพวกซีรีส์ใช่ไหม ใช่ แต่ของเราจะเป็นการรำการฟ้อนรำอย่างเงี้ย ค่ะ ก็อยากจะให้ชักชวนให้คนไทยอะมาดูฟ้อนรำมากกว่าที่จะดูซีรีส์เกาหลี อืมแล้วคือตอนเผาพูดพอหันหน้าไปมองพี่อาร์ตเหมือนคุยกับพี่เบิร์ดจริงๆอะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่พี่เบิร์ดนี่ เหมือนมากเลยอ่ะต้องถามในส่วนของ เขาเหมือนเบิร์ดทุกเรื่อง ครับผม หน้าตาการร้อง ครับ บุคลิกท่าทางการแต่งตัวมีไม่เหมือนอยู่เรื่องเดียว เรื่องอะไรครับ คนนั้นเขามีกิน ครับผม แต่ผมไม่มีกินใช่ไหม คนนี้ไม่มีกิน นี่ไงเดี๋ยวซิงเกิลนี้ออกไปละรวยกันทุกคน เดี๋ยวก่อนแล้วชายาเนี่ยเขาก็แตกต่างจากชายาตัวจริงยังไง ทำไมได้อะ ชายาตัวจริงเขาเป็นคนที่อะไรนะเขาเรียกว่ามีคลาสใช่ไหมแต่คนนี้ก็เป็นคนติดดินใช่ไหม ใช่ติดดินมาก อ๋อแปลว่าเป็นคนกันเอง ไม่ใช่เป็นคนอะไรนะ ต่ อันนี้แปลว่าตัวไม่สูง ตัวไม่สูงไม่ได้มีความหมายอื่นคุณผู้ชมขาเผากันในนี้แล้วค่ะเผากันแล้วในนี้มีการเอามีดแทงกันนิดหน่อย ถามพี่อู๋ดีกว่า ยากไหมคือฟังแต่ละคนไม่ธรรมดานะยากไหมรวมจับปูใส่กระด้งไว้ที่ คำว่าถ้ามีคำว่ามากกว่าคำว่ายากนี่ผมจะหาคำนั้นมาใช้ครับตอนนี้ผมหาไม่ได้ก็เอาเป็นคำว่ายากไปก่อนแล้วกันยากครับคำเดียวเลยครับตอบง่าย แล้วโปรเจกต์นี้ใช้เวลาคิดนานไหมคะกว่าที่เราจะมาตกลงเรื่องเนื้อเพลงเรื่องทำนองทุกสิ่งอย่าง ๆนานเหมือนกันครับก็ เอาเป็นว่า เสร็จแล้วรวม 1 ไป ปีนะฮะ1 ปีครบรอบ 1 ปีแล้วค เพ รับ ราะว่าตามฤดูด้วยเนาะ ครับ ครับ อืม ไหนจะเนื้อเพลงจะต้องมาขัดเกลากัน แล้วก็แต่งให้ตรงกับคาแรคเตอร์ไหนจะต้องวางโครงสร้างของดนตรีให้ตรงกับภาษาที่เราต้องใช้อีก ค่ะ ไหนจะต้องมีท่อนฉ่อยที่ผมก็ต้องให้โจช่วยคิด อ่า แล้วโอ้ทุกอย่างครับมิวสิกวิดีโอก็ต้องช่วยกันคิดนะฮะ คือช่วยกันหมดเลย ช่วยกันทำหมด ช่วยกันทำหมดเลย เราทำกันเองหมดเลยทุก ไม่ อย่า มี ง ใครสนับสนุนเราเลยเหรอคะ ไม่มีกำลังหาอยู่ครับเชิญได้นะครับ แต่จะเห็นว่ามิวสิกวิดีโอจะมีคิสซี่ด้วย ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้มีเคโลใช่ไหมครับ ไม่ใช่ อันนั้นมันการ์ตูนครับผมอันนั้นการ์ตูน สาว นะ เป็นสาวสวยของเรานะคะพี่คริสตี้ ต้องขอบคุณคิตตี้มากเลยที่เสียสละเวลามาเล่นมิวสิกวิดีโอให้เรา ครับ มิวสิกวิดีโอสโนไว้กับมีแค่ทั้ง7 คือฝรั่งยังมาร้องเพลงไทย ฝรั่งยังให้ความสนใจอะไรที่เป็นไทย ค่ะ ๆเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากจะให้คนไทยทิ้งสิ่งที่มีค่าตรงนี้ไป สวยมา สวย ก อะ นี่ผมกำลังนั่งใกล้นางงามใช่ไหมครับผม นี่ไง นาง นางงาง าม ม กวาดมาเรียบร้อย17 มงกุฎแล้วนะ โอ้ เหลืออีกหนึ่งอัน เดียว เลยมงกุฎเดียว ไปกับผมนะถ้างั้น ดิฉันรักเด็กค่ะ ครับ จะเป็น18 รักพาเด็ก แล้ว ปวดหัวรู้สึกคุยกับศิลปินทั้ง6 คนแล้วปวดหัวควบคุมยากมากเลยนะคะ เมื่อกี้พูดถึงท่อนฉ่อย สดสักหน่อยนะแฟนหมีอยากฟัง ได้เริ่มจากใครก่อน เชิงเงิงราชาเงยเดี๋ยวนี้จะทำอะไรแล้วก็ต้องบอกให้รู้แล้วคือสเตตัสกูว่าอยู่ที่ไหนทางเฟซทั้งหลายในโลกโซเชียลก็ถามหน่อยนิดเดียวฉันอยากรู้ไหม แล้วจะกินอะไรขอให้เซลฟี่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะงอนแล้วไม่กดไลค์ นั่งอยู่ติดกันละต่างก้มหน้า เล่นเฟซอยู่จ้า เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม เส้นทางรักซุปตาติ่งเกาหลี ขอพอแค่นี้มาร้องเพลงไทย โนราลำตัดและเพลงยาวล้วนแล้วเรื่องราววิถีไทย ฉันยอมฉีดฟิลเลอร์จนหน้าใสแปะเวอร์นี่ฉันสวยมากอยากอวบอิ่มอึมให้มันบึมใหญ่ ทั้งรองเท้าฟุ้งเดี๋ยวสอบ ดูอย่างพอเพียงอย่างเพียงพอตามแบบคำพ่อที่สอนไว้มาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีให้โลกรู้ของดีที่เมืองไทยชาชาหน่อยแม่ สุดยอดโอ้โหอยู่ในความรู้สึกตรงเนี้ยรู้สึกโชคดีมากเลยอ่ะที่มีโอกาส
ฟังพี่ๆทั้ง6คนมาร้องเพลงสดๆให้ฟังอ่ะ แต่ว่าตรงฉ่อยเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่นิดนึง เอาเสียตรงไหนคะ เสียเปเวอร์เนี่ยตรงนี้นะคือแบบเสีย สอง คือเสียหมดเลยดิฉันเสียหมด คือจริงๆมันไม่ใช่ตัวเราเลย ไม่ใช่ จริงต้องเป็นแบบเปเวอร์ เปเวอร์ เปเวอร์เมื่อกี้ได้ดู MV พอมีท่อนนี้มาเฮ้ยพี่แบงค์มีเสียงสองแต่ถือว่าเจ๋งดีคือทุกอย่างที่เราดูมีสีสันมีความสวยงามมีความน่ารักและทุกอย่างมันแบบว่าหยิบไปคุยเล่นกันได้ ตอนนี้กระแสเป็นยังไงบ้างคะเราปล่อยมานานแค่ไหนแล้วกับเพลงนี้ ได้ระยะหนึ่งค่ะเพิ่งได้ระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็คือรอผู้ใหญ่ใจดี ใช่ครับ นะคะก็ให้การสนับสนุน หรือว่าทางผู้ใหญ่องค์กรอะไรเนี่ยต้องการจะนำเพลงเราไปใช้ในการท่องเที่ยวหรือต่างๆเนี่ยเรายินดี ครับ อ่า หน่วยงานราชการไหนต้องการที่จะนำเพลงเราไปโปรโมทเอาไปเปิดอะไรต่างๆนะครับบอกเรายินดีมากๆ ไม่ห่วง ไม่ห่วงนะฮะ ไม่ห่วง หรืออยากพอดู MV แล้วอยากจะทำให้มันดีกว่านี้อยากจะทำให้ทุนออกมาทำให้ก็ได้ฮะยินดีมากเลย โว้ดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในแฟนเพจของน้องหมีเราดีกว่านะคะกับ ครับ คลื่นของเราค่ะคลื่นหมีน่ารักฮักเรดิโอไปดูกันสิว่าแฟนหมีเนี่ยเขาทักทายไว้ยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เราคุยกันแบบสดๆทักทายแฟนหมีทั้งหมดเลยค่ะบอกมือบ๊ายบายได้เลยนะคะ เฮลโล สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello Hello สวัสดีค่ะ เอออ่ะเดี๋ยวหาก่อน เจอยังคะ ใกล้แล้วค่ะ นี่มาแล้วสดๆเลยมีหลายความคิดเห็นเลยนะคะที่ส่งเข้ามาอุ้ยปิดเสียงยังไงอะคะ กดสิค่ะ กดหลีครับ คือโทรศัพท์นี้ขโมยของคนอื่นมาค่ะเขาบอกว่าสวัสดีค่ะน้องพาวแล้วก็ศิลปินทุกท่านนะคะ พี่หมูค่ะทักทายพี่หมูค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงพี่หมูเอ็กซ์คลูซีฟล่ะ ไม่คิดว่าพี่หมูดีหลกจะมาเปิด ไม่ใช่ คนละหัว พี่หมูบอกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างร้อนแล้วค่ะพี่หมูตอนนี้ เพราะมีสาวฮอตอยู่นี่เอง สาวฮอตนี่เลยค่ะตอนนี้คืออะไรไม่รู้แหละหน้ายิ้มแต่จักรแลเปียกนะรู้ยังก็แฟนมีหลายคนนะคะมาทักทายแล้วก็กดไลค์กันเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าชอบคือชอบตัวตนของแต่ละคนด้วย เพราะว่าการที่เราเป็นก๊อปปี้โชว์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ก๊อปปี้นะแต่เรามีตัวตนของตัวเองด้วยถูกไหม ถูกค่ะ ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราดึงตรงนั้นมาเป็นจุดขายแต่เพลงนี้มันคือจุดขายของพวกเราเองมันคือตัวตนของเราเองหรือเปล่า มันคือตัวตนของเรา ครับ เราไม่ได้ก๊อปใคร ใจเย็นๆ มันเป็นของเราจริง ใจเย็นๆใจเย็นๆแมว เย็นๆคุณแม่ ครับผม ฆ่ามัน พี่อู๋เป็นหัวหน้าต้องสุขุมที่สุดเธอเข้าใจไหมเนี่ยว่าเธอต้องสุขุม เพราะว่าแก นะ พยายามจะขึ้นนะเพราะแกตัวเล็กสุด เอาไม่ใช่ทางนู้นเหรอคะ นี่ขยิงอยู่ฮะ ยังอยู่จริงๆ พี่อู๋มีพี่แบงค์เป็นไอดอล อ๋อ ทำไม จริง ฮะ เหรอ อยากเป็นแบบพี่แบงค์ สักท่อนที่สักท่อนคือชอบนะ เสียงยังไม่มาแต่หน้า แต่ มา นะฟิลมาแล้วฟิลไปก่อน พี่อู๋สักท่อนสักท่อน เอง ฉันยอมฉีดฟิลเลอร์ เห็นไหมเห็นไหม เอาตอนเปเวอร์ จนหน้าใสเป๊ะเวอร์ เสียหมดเลยอ่ะท่านี้ โอ้ย เสีย ช หม อ ด บ เลย ตกลงเป็นใช่ไหม ใช่ พยายามจะเลิกอยู่ ไหนๆก็ได้ไหนแล้วใช้พื้นที่ให้เต็มที่เลยค่ะ กับการมาของศิลปินทั้ง 6 ท่าน ให้แสดงความเป็นก๊อปปี้โชว์ของตัวเองนิดนึงเริ่มจากใครดีเอาโชว์ใครก่อนดี เอาเรื่องดีกว่า เอาที่โป่งกันดีกว่า พี่โป่ง เอาพี่ โอ้ โป่ง ดี พี่โป่ง ขอบคุณที่เป็นพี่ผมขอบคุณมากๆเลยนะก็หมายถึงร้องเพลงใช่ไหมฮะ ใช่ เปล่าค่ะให้ขายหวย แหมครับผมเดี๋ยวผมก็ขายซะจริงๆซะเลยลงกลเธอแล้วทำไงได้ มีไว้เลยด้วย จะทนตัวแต่ใจมันไม่ยอมห่างลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่างก็ลองดูอีกทีเจ็บนี้ไม่ถึงตาย ว้าวกดซาว โอ้ my god สุดยอด มีซาวด้วยเหรอฮะ มีซาวกดเองค่ะ อ๋อดีครับ Oh my god มีอย่างมีสเลดด้วย ครับ แต่เดี๋ยวบอกทีมงาน มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์ ทีมงานขอน้อง ไม่ มะ เอา นาวด้วยนะคะ ครับ ให้ ผ พี่ ม โย ฮะ ต่อไปค่ะพี่ติ๊กชิโร่ค่ะ โอ้โห ดูรับ เดี๋ยว เนี่ย รั นะ บกัน เอาจุดก้มมาคุณทศพลหิมพานต์ ดูรับกันปวดท้อง เนื้อไม่เอาเลยนะ เดี๋ยว ใช่แล้ว ทำไม ไปแล้ว ทำไมต้อง ไม่ โป่งตุง พี่โยทำอะไรพี่ติ๊ก ผมแอบเอามือไปทำอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ ยังไม่ทันถึงฟ้ามีหมดเลยอ่ะทีเดียวไปเลยอ่ะ อ่ะ อีกนิดนึงดิอีกนิดนึง
ฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่โอ้ มุมปาก อ่ะฮะ นี่ถ้าเกิดนั่งอยู่ในมุมตรงนี้ฉันจะเห็นชัดเลยนะ ทำไมฮะ ปากเขายาวกว่าจมูกอีกนะปากล่างยาวกว่าจมูก คนนั้นเลยคนแอบไปหัวเราะ อุ๊ย เนื้อคู่ เนื้อคู่พอเรามีทีมงานลักษณะเป็นหรือว่าเนื้อคู่ใช่หน้าเหมือนกันด้วยอ่ะ บางที ช่วงฟันช่วงฟันเหมือนกันหมดเลยโอ้ยสงสัยน้องเราจะได้คู่ บางทีพี่ติ๊กเวลาออกอากาศอย่าแลบลิ้นนี่ครับ มันไม่แน่ครับ ไม่ใช่ลิ้นปาก เนื้อคู่ไม่ได้แล้วล่ะ ทำไมอ่ะ มีผัวแล้ว ตายแล้วเป็นกันหมดเลย เป็นกันหมดเลยเอานี่ทั้งทีมเหรอเนี่ย คนนี้เป็นเยอะสุด จริง ๆ แล้วเนี่ยในทีมกดไลค์ไทยแลนด์เนี่ยแมนมีอยู่คนเดียว คือคนนี้ อันนี้ แมนคนเดียว อันนี้คือเป็นการแสดง การแสดงนี่แมน หลังจากตรงนี้แกไปเตะบอลนะเนี่ย ใช่ นี่คือผู้หญิงหมดเลยที่เหลือเนี่ย โอ้โหตายแล้วเหมือนเผาเลยเผาก็ผ่าข้างล่างอะแต่ข้างบนกระเดือกยังไม่ได้ผ่าบ้าพี่เอชัยยาเลยใช่ไหมคะ ขอทำท่าได้ไหมครับ จะร้องเพลงไม่ธรรมดา ได้มองกล้องด้วย ต้องอยู่ที่ไมค์ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่หมดแต่บอลต้องมองกล้องด้วยนะ ไม่ธรรมดาอุ้ยติดผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดา พอกลับจากเที่ยวกับน้อง คนลุกคนพองสยองอยู่ได้ ไม่รู้ต้นสาย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เป็นคำแข็งไหลพี่แบกหัวแกเจ็บแค่นี้พอแล้วครับ เดี๋ยวฟังท่านต่อไปดีกว่านะครับ สุดยอดใครต่อดีคะผมก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้าคราบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนโค้งขอฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนาไม่มีไงครับ ปล่อยให้ทำไปเรื่อย เพลงนี้นี่ที่ร้องไม่ใช่ตัวตนนะคะ อ้าวเหรอคะ เป็นสิ่งที่ชอบ ผมรักษามะเร็ง สิ่งที่เขาชอบ ครับเป็นยาฮะมองเป็นยา เป็นสิ่งที่ชอบเป็นสิ่งที่ชอบ เดี๋ยวนี้เขากำลังทำให้มันถูกกฎหมายอยู่นะ หมายถึงอะไรครับ ยำ มาม่าเหรอฮะ มาเลยตรงนี้เลย พี่เบิร์ดนี่ตอนแรกเกือบจะมาไม่ได้นะวันนี้ ทำไมครับ เพราะว่ามีคนเข้าไปตามจับพี่เบิร์ดที่สวนลุมเยอะเลยวันนี้ ครับผม แต่นั่นไม่ใช่พี่เบิร์ดแล้ว นั่นไม่ใช่ ฝากใจไว้ให้เธอกับฉันห่วงใยกันทุกวันเวลา พอแล้ว โอ้โหกำลังเพลินเลยอ่ะพี่เบิร์ด เขาอยู่ข้างๆดีเจ อันนี้ต้องรีบต้องส่งให้ เอาอีกแล้วเหรอ ต้องรีบกลับ ต้องรีบกลับ ไปอยู่ที่ราชบุรีเป็นไงบ้างครับ ก็ที่ครับผม พี่อู๋ ครับ จริงๆพี่อู๋ร้องเพลงเพราะมาก อุ้ยจริงเหรอคะ ใช่ ถ้างั้นข้ามพี่อู๋ไปก่อน อ่ะ พี่แบงค์ค่ะ ที่เหลือไข่ที่หิน พ่นไฟหน่อย ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจเหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา โอ้โหสุดยอดแฟนหมีบอกว่าสนุกมากชอบแน่นๆอบอุ่นลำโพงเสียงแตกเสียงหายไปนิดนึงนะเสียดายนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็สนุกสนานมากเลยในวันนี้นะคะอ่ะพี่อู๋มาเร็ว หยุดการกระท ไม่พอมากจริงด้วยพี่หยุดการกระทำอะไร เพลงดีครับผมเพลงนี้ดีมากครับผมเพลงนี้ดีมาก ำหยุดการกระทำของเธอ จากนี้ไป เพราะครับผม เพราะหัวใจที่บอบบาง มันเกินจะรับไหวมีคนร้องเพราะผมไหมครับ ใครคะ คนนี้ครับ เพลงเขา จริงๆว่าเพลงนี้เพราะมากเลยนะครับ นิดนึงพี่ เคยได้รับรางวัลของสภาตำบลด้วยครับผม จะร้องไหม เอาเพลงเมื่อกี้เหรอเอาท่อนเดียวกันเลยใช่ไหม ขอเชิญทุกท่านฟังเพลงนี้จากเจ้าของเพลงโดยอย่าดูหน้าตา โถนิวจิ๋วหยุดการกระทำฮุกเลยนะ คุกเลย แค่ฉันได้อยู่ตรงนี้ก่อน แล้วฉันค่อยไปได้ไหม
แค่ให้เวลารักษาเยียวยาหัวใจจนหาย แล้วฉันจะไปจากตรงนี้ เพื่อให้ฉันได้ทำใจ และเพื่อให้ฉันได้ลืมเธอไป จากหัวใจและตัวฉันก็จะไปจากเธอเอง ที่นี่ที่แรกเลยใช่ไหมเนี่ย ที่นี่ที่แรกครับผม และเป็นที่สุดท้ายด้วยใช่ไหม เป็นที่ต่อๆไปก็มีครับผมนะ สุดยอดสุดยอดเลย ครับผม นะคะวันนี้ ขอบคุณ คืนนี้ ครับ ของเรารู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะได้พี่ๆทั้ง 7 คนมาสร้างความสุขสนานแล้วก็มอบผลงานดีๆแบบนี้ให้กับเรา อยากให้ทำผลงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีก อยากให้รวมตัวกันบ่อยๆนะเราจะได้แบบว่าได้ฟังผลงานดีๆแบบนี้อีกสุดท้ายนี้ฝากผลงานกันหน่อยค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ค่ะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีที่เซเว่น ไม่ใช่ รู้ใครเอาไปวางใครเอาไปวางแล้ว ไปวางไว้แล้วถ่ายเรียบร้อยแล้ว ผมนี่ชอบจริงๆเลย ผมชอบที่สุดเหมือนกันเลย ก็ แล้วไปวางตรงน้ำพริกด้วยนะ เดี๋ยวเรามอบให้ภาพวิดีโอก่อนเลยแล้วกันนะ มามอบให้นะครับ โอ คุณ เค ครูจะมีเลขออกด้วย อุ้ยคุณเลขออกด้วยเหรอคะ ครับ ดีนี่ได้แล้วนะคะอ่ะติดตามผลงานทางช่องทางไหนได้บ้างบอกเลยค่ะ ก็มีเว็บไซต์แฟนเพจ ครับมีแฟนเพจไลฟ์ไทยโปรเจกต์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็Official MV กดไลค์ไทยแลนด์นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ เจอแน่นอนครับ โอเค นี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้ง 6 ท่านมากๆนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งโปรดิวเซอร์ของเราด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดส่งเพลงให้เผาหน่อย ต่อไปก็ขอเชิญชม โอ้โห เฮ้ยใช่ เดี๋ยวก่อนส่งเพลงนะครับ ขอบคุณน้องเผาแล้วก็ขอบคุณพี่เก๋พี่กบด้วยนะครับให้โอกาสเรามาที่ฮักเรดิโอวันนี้ครับ ได้ ข ข อ อ บบ คุ คุณ ณ มากครับ ขอให้พี่กบหายเร็ว ใช่ใช่ ใช่ขอให้หายป่วยเร็วๆนะครับ ใช่แล้วค่ะพ่อหมีเราป่วย ๆค่ะ เดี๋ยวพ่อหมีหายปุ๊บเดี๋ยวจะทำแกงหมูเทโพมาฝาก สัญญาใช่ไหมสัญญา พอได้ข่าวว่าชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ใช่ไหม ชอบ อยากให้พวกเรามาบ่อยๆ ก็ขึ้นหมีเชิญเรามาบ่อยๆ ได้ครับ แน่นอนค่ะผลงานดีแบบนี้อ่ะส่งเพลงให้หน่อยค่ะพี่อู๋ ก็ขอเชิญทุกท่านฟังเพลงต่อไปเลยนะค เขา รับ ต้องเคยขายยาที่ไหนแน่ จากสมบัติเมธานีนาถหัวใน ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กดไลค์ไทยแลนด์ ๆ เที่ยวเมืองไทย ต้องกดไลค์ไทยแลนด์ ทีเดียวกันเนี่ย ขอบคุณครับไปถ่าย ขอบคุณครับ ผมนี่ขยิงเต็มที่ พี่เขาเดี๋ยวออกมาถ่ายรูปกับ